So you'd be familiar with the idea behind this, that a national priority is identified, sustainable economic growth, innovation, new business, new industry. หลายท่านนั้นคงคุ้นเคยกับแผนผังนี้เป็นอย่างดีนะคะก็คือเหมือนกับว่าในประเทศของเรานั้นให้ความสำคัญในด้านใดนะคะแล้วก็เพื่อที่จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของเรานั้นมันยั่งยืนถาวรอยู่ได้ And kind of the agencies, the organizations, the types of organizations responding to that are things like industry, research, education. แล้วก็จะมีองค์กรต่างๆที่เป็นผู้รับผิดชอบนะคะเช่นอุตสาหกรรมต่างๆการวิจัยแล้วก็การศึกษา We might just have community there. หรือไม่ก็อาจจะมีชุมชนนะคะสังคมของเราร่วมด้วย The kind of challenge then becomes at the implementation as to how those agencies are responding to those needs. สิ่งที่ท้าทายก็คือว่านะคะองค์กรเหล่านั้นเนี่ยจะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้จริงได้อย่างไรนะคะหรือว่าไปลงมือปฏิบัติได้อย่างไร So within schools there's kind of an increased focus on academic outcome and relative global benchmarks. ก็คือในโรงเรียนเองนั้นก็จะมีการสอนเพื่อที่จะเน้นว่าให้นักเรียนเนี่ยทำคะแนนสอบได้ดีนะคะเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกันได้And that leads to kind of an increased focus on a reduced range of skills. นะคะก็คือแต่ว่านี้มันก็ทำให้เป็นการลดนะคะการโฟกัสของการทำให้มีทักษะนั้นน้อยลงนั่นเองนะคะมีแต่เพราะเรื่องของความรู้อย่างเดียวแต่มีทักษะน้อยลง Industry, business, entrepreneurs, innovators are seeking ways to innovate and bring high value. แต่ว่าในขณะเดียวกันที่ผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะเขาก็นั้นก็มองหานวัตกรรมแล้วก็คุณค่าที่สูงกว่านั้นนะคะมูลค่าที่สูงกว่านั้น And that leads to an increased demand for those 21st century skills. และทำให้นะคะในศตวรรษที่21เนี่ยทางผู้ประกอบการหรือบริษัทนั้นก็มองหาพนักงานที่มีทักษะในการทำงานจริงๆก็คือเขาขาดแคลนนั่นเองนะคะ Or an increasing group of industry that is being limited by the availability of those people. นะคะหรือว่ามันทำให้ผู้ประกอบการหรืออุตสาหกรรมต่างๆนั้นก็ขาดแคลนผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่เขาต้องการที่จะให้มาทำงานนั่นเองนะคะก็คือขาดทักษะ So I kind of call it a perverse outcome. It's not intentional, but the result of this pressure, this desire, in fact, drives the skills gap. ผมเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นผลลัพธ์ที่มันเขาเรียกว่ามันตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานโรงเรียนพยายามที่จะพัฒนาแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบลงที่เหมือนมันมีช่องว่างระหว่าง2ส่วน2ภาคฝ่ายนี้นั่นเองนะคะ That's true here, it's true in Australia, it's true just about everywhere, perhaps to differing degrees. ซึ่งมันก็เหมือนกันทุกที่นะคะที่ภาครัฐแล้วก็ภาคองค์กรนั้นต่างก็พยายามแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เกิดช่องว่างขึ้นนะคะ Just stepping through a few of these things due to the time. So some of the typical assumptions when STEM activities, interventions are developed, they kind of assume that the progression as people adopt STEM kind of follows this approach. ก็คืออันนี้เป็นเรียกว่าเป็นสมมติฐานนะคะโดยทั่วๆไปที่เวลาที่คนคิดถึง STEM เขาจะคิดแบบนี้นะคะ The first thing is to let's give you some manual skills, some technical skills. อย่างแรกเขาจะคิดว่า STEM นั้นก็เป็นเหมือนกับคู่มือทักษะอย่างหนึ่งนะคะที่เราออกมาอ่านแล้วก็ทำความรู้จักกับมัน If we want digital creatives, the first thing we need to do is teach them to code. ถ้าหากเราอยากที่จะได้ผลงานทางด้านดิจิทัลนะคะเราก็สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือสอนรหัสหรือว่าสอนโค้ดให้เขาก่อน Let's forget STEM for a moment and think about a different domain of interest, a different topic. ค่ะเราพัก STEM ไว้สักครู่นะคะแล้วก็ให้มาคิดถึงสิ่งนี้ในอีกหัวข้อหนึ่ง Imagine we needed a lot of creative writers. สมมุติว่าเราต้องการนักเขียนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะในเชิงสร้างสรรค์ And my strategy was I need to teach you all to type. นะคะผมแล้ววิธีการของผมก็คือผมจะสอนให้คุณเนี่ยพิมพ์ It wouldn't help much at all. มันก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้มากใช่ไหมคะ But we make that assumption, we make that mistake when we think about STEM.
เหมือนกันเราเองก็คิดว่า STEM มันก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นคู่มือที่เราต้องบอกต้องทำต้องสอน I need digital creatives. Teach them to code. ถ้าผมต้องการคนที่มีความคิดในเรื่องของระบบดิจิทัลผมก็อาจจะต้องสอนเขาถึงโค้ดต่างๆว่าต้องทำยังไง I'm not saying that typing isn't useful if you're a creative writer. ผมไม่ได้หมายความว่าการพิมพ์เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นถ้าคุณเป็นนักเขียน Or that programming isn't useful if you're a digital creative. หรือว่าการเขียนโปรแกรมนั้นมันไม่สำคัญถ้าคุณทำงานในด้านคอมพิวเตอร์But starting with that, assuming that it's going to get those outcomes is just wrong. แต่ว่าสมมติฐานแบบนี้นั้นก็เป็นสิ่งที่ผิดนั่นเองถ้าหากเราคิดว่าการที่เราสอนความรู้เหล่านี้แล้วทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยมันผิดนั่นเองนะคะ So one of the ways I think when you're looking at your ideas about STEM implementation is one to forget about the letters.นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เรานั้นจะนำ STEM ไปใช้ได้จริงๆนั้นก็คือลืมถึงวิธีเรียกว่าตัวหนังสือหรือว่าเป็นเหมือนกับคู่มือไปเลยนะคะ And to always focus on what skills do I need to develop แต่ว่าให้โฟกัสอยู่ที่ว่าเรานั้นต้องพัฒนาทักษะด้านใดขึ้นมานั่นเอง If you start from the outcome that will be a guide to how you do your program ก็คือเรานั้นจะไปโฟกัสอยู่ที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองนะคะเพื่อที่จะหาวิธีการที่จะไปให้ถึงผลลัพธ์นั้น So much more could be achieved if we focused always on outcomes first and worked back then to help us design programs to deliver them ก็คือมันจะมีเรียกว่ามีได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะคะที่เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าหากเราไปจดจ่ออยู่ที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการแล้วก็เหมือนกับทำขบวนการย้อนมาสู่จุดเริ่มต้นว่าเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร These are sometimes called soft skills or personal skills. I call them thinking. ก็ด้านนี้นะคะก็เรียกว่าเป็น soft skill หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นทักษะในการคิดนั่นเอง And you don't develop these by doing this. และเราไม่สามารถที่จะพัฒนาทักษะที่อยู่ขวามือด้วยสิ่งที่อยู่ซ้ายมือได้นะคะ But there is a strong mutual support when you mix them together in the right way. แต่แน่นอนนะคะว่าทักษะทั้งสองด้านนั้นมันก็เกื้อหนุนกันนะคะถ้าหากเรานั้นนำไปใช้ผสมกันอย่างถูกต้อง But if you're interested in something, you're interested in your problems, interested in the problems you're choosing, you will be driven to collect this information. ก็คือถ้าหากเรานั้นสนใจในวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าเลือกปัญหาขึ้นมานะคะถ้าเราสนใจในด้านขวามือเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนเราไปสู่ข้างฝั่งซ้ายขึ้นนั่นเองนะครับ So I always advocate thinking about the skills and the outcomes, not the tools first. เพราะฉะนั้นนะคะให้เราคิดถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการหรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการก่อนนะคะไม่ใช่คิดถึงเครื่องมือหรือว่าวิธีการที่เราจะใช้ก่อน So in many educational jurisdictions, it's incredibly difficult, particularly at senior school, to get STEM taught across all of the different topics. เพราะฉะนั้นนะคะในหลายๆสถาบันนะคะโดยเฉพาะเหมือนกับว่าเด็กในนักเรียนนะคะจะเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าเขาพยายามที่จะเหมือนกับสอนมันเป็นเรื่องยากที่จะสอน STEM ในโรงเรียนของเขา It's powerful when you can get to do that. มันก็เป็นเรื่องที่มีประสิทธิภาพถ้าหากเราสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ But for many educational systems starting that journey, it's just too hard. แต่ระบบการศึกษาหลายแห่งนะคะที่จะลงมือโดยการที่เหมือนก็เอาระบบนี้ไปสอนเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน But if I'm worried about the skills, I could be quite happy getting critical thinking working within the maths program. นะคะก็คือถ้าผมนั้นมัวแต่ห่วงอยู่กับทักษะหรือว่าความรู้อย่างเดียวใช่ไหมผมนั้นก็ดีกว่าที่ผมจะไปจดจ่ออยู่ที่การคิดคำนวณตามแบบคณิตศาสตร์ STEM is a mechanism to get that, but so is just having open, curiosity-driven, well-designed activities in any subject. ซึ่งจริงๆแล้ว STEM นั้นมันก็เป็นวิธีการหรือเป็นเครื่องมือที่เราจะไปสู่จุดหมายนั้นได้นะคะแต่ว่ามันก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่เรานั้นจะได้มีการคิดอย่างเช่นวิธีการหาคำตอบหาทางออกให้กับปัญหาของเรานั่นเองนะคะว่าเราจะไปแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร So
whilst you're on the journey to perhaps integrated STEM, the technology education, if it's done with real problem-rich approaches, methodologies, it will deliver the skills. So would teaching that way in maths or science. Can you say that again? Sure, if I can remember. So whilst you're on the journey towards sort of integrated STEM education, you can start now by teaching in a different way within the current disciplines. So you can teach technology differently and get 21st century skills. You can teach maths differently and get 21st century skills. The important thing are the skills. นะคะก็คือว่าวิธีการที่เราจะนำสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านคณิตศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีนะคะก็คือเรานั้นก็ทำในรูปแบบที่แตกต่างกันไปก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือทักษะในวิชาเหล่านั้นนั่นเองนะคะ Going to go from this slide quickly to some examples of programs in Australia that I'm familiar with. ก็สไลด์นี้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่ในออสเตรเลียนะคะ Wow. Just had to look at a clock. So some indicators of some of the characteristics of programs that will help get those skills. นะคะก็จะมีตัวบ่งบอกชี้นะคะบางอย่างที่บ่งบอกเรานะคะถึงทักษะบางอย่าง Don't give out instructions. อย่าให้เราเพียงแค่เอาคำสั่งหรือว่าความรู้อย่างเดียว The moment I give you the instructions, do this, cut that, fold this, do this. ถ้าผมนั้นเพียงแค่ให้คำสั่งคุณแล้วว่าต้องทำโน่นนี่นั่น The entire activity becomes a literacy test. นะคะกิจกรรมทั้งหมดมันก็เป็นเหมือนกับการทดสอบความรู้เท่านั้นเอง At best, you may acquire some of those manual hard skills. ซึ่งเราอาจจะได้ประเมินถึงความรู้ในด้านเทคนิค And that's okay, but don't confuse it with a 21st century skill approach. แต่ว่าอย่าสับสนนะคะว่าวิธีการที่เรานั้นเข้าหาทักษะที่ในศตวรรษที่21นั้นมันเหมือนกันจริงๆมันแตกต่างกัน You're teaching me how to type, you're not doing much to help me think. ถ้าหากคุณสอนผมให้พิมพ์คุณก็ไม่ได้สอนให้ผมคิดนั่นเอง The moment you make it tangible and hands-on, you make it non-elite. นะคะคือเวลาที่เรานั้นทำให้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ลงมือทำได้จริงนะคะ That's not to say it's anti-elite. I stumped you all. I asked you the question about the mirror. เหมือนกับคำถามเมื่อกี้ที่ถามเกี่ยวกับกระจกเงาใช่ไหมครับ Everyone can have an idea about that. ก็คือทุกคนก็มีความคิดแตกต่างกันออกไปว่าจะตอบคำถามนั้นยังไง And this is about raising everyone up. ก็คืออันนี้ก็คือให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะ Students love challenges. นักเรียนนั้นก็ชอบความท้าทาย Not competitions. แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการแข่งขันนะคะ We're having a maths Olympiad this afternoon. Who wants to be part of it? เรามีการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกใครอยากจะเข้าร่วมบ้างในตอนบ่ายนี้ Everyone that doesn't think they're really good at maths just gave up. นะคะคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งเลขก็คงจะไม่อยากจะเข้าร่วมด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ We don't want to spend time taking the best and making them feel better about themselves. เราไม่ได้นะคะสนใจในเรื่องของการที่บอกว่านักเรียนมาแข่งขันกันเรื่องแพ้หรือว่าเรื่องชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And depressing the other 95%. แล้วคนที่เก่งก็รู้สึกดีไปแต่คนที่เก่งน้อยกว่าอีก 95% ก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง But you can choose your own challenge. นะคะแต่คุณสามารถเลือกความท้าทายของคุณเองได้ You need activities that give you a sense of progress, of evolution, of sophistication, variation, but you don't want activities that, oh, I'm finished. นะคะคุณมองหากิจกรรมที่ทำให้เรียกว่ามีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีวันหยุดนะคะถ้าเราไม่ต้องการมองหากิจกรรมที่ทำแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีการทำต่อยอด That's nice, but I'm going to come back and try it slightly differently.
นะคะซึ่งก็คือเราก็คือหาวิธีการที่ทำต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ And things sometimes you need a bit of constraint. A completely blank page often doesn't get you started. บางครั้งเราอาจจะต้องเรียกว่ามีขอบเขตนะคะเพื่อเราจะได้เริ่มต้นได้ถ้ากำหนดขอบเขต And social. แล้วก็ในทางด้านโซเชียลนะคะ If you can get peer teaching happening, you've had a great success. คือเหมือนกับในเรื่องของการเชื่อมโยงกันนะคะถ้าหากเราสามารถที่จะให้คนต่อคนนั้นสอนกันได้นะคะความเป้าหมายของเราก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น Lots of our programs in lots of countries look a little bit like this. ก็ในหลายๆประเทศนะคะการสอน STEM นั้นก็เป็นเหมือนกับโปรแกรมแบบนี้ค่ะ One organization has a program that might develop students from here to there. ก็คือองค์กรหนึ่งอาจจะสอนหรือว่าพัฒนานักเรียนขึ้นแล้วก็อาจจะบอกทิศทางเขาว่าไปทางนี้ But in Chiang Rai, they have a program that takes students from here to there. แล้วก็ในเชียงรายก็บอกว่าคุณต้องไปทางนี้นะ And then what happens? แต่เกิดอะไรขึ้น If you're interested in having impact, if you're interested in real success, you need to find ways to find pathways. นะคะถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะก็คือเราหาหนทาง You don't need to do all of this. คุณไม่จำเป็นต้องทำตามโปรแกรมทั้งหมดเหล่านี้ก็ได้ But you should know where your participants are coming from. แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะว่าคนที่มาร่วมหรือว่าผู้มีส่วนร่วมของคุณเนี่ยเขามาจากไหนหรือว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไง And connect with that source. แล้วก็ให้เชื่อมโยงนะคะแหล่งที่มานั้นเข้าด้วยกัน If you can't find where they should go next, ถ้าคุณไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าทิศทางที่เขาจะไปต่อไปเนี่ยคืออะไร So you have a great program for 13-year-olds, you get them started in robotics, which they don't have at home, and then you stop. นะคะคุณอาจจะมีโปรแกรมที่ยอดเยี่ยมนะคะอย่างเช่นว่าการทำหุ่นยนต์นะคะแต่เขาทำเสร็จแล้วเขาก็จบลงแค่นั้น If at the end of your program, your end of your interaction with them, if you can't say, if you enjoyed that, here are 6 people, 6 places, 6 programs you might now be interested in. If you can't say that and find that for them, how will they find it? ก็คือถ้าหากตอนท้ายของการสอนการอบรมแล้วคุณไม่สามารถที่จะให้เขาสามารถที่จะคิดต่อยอดหรือว่าดำเนินความคิดนี้ต่อไปได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะมันก็คงไม่ประสบความสำเร็จที่เราต้องการนั่นเองนะคะถ้ามันจบลงแค่ทำหุ่นยนต์เสร็จแล้วก็จบไป So it's a design process. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้มันก็เป็นขั้นตอนของการออกแบบนั่นเองYou wouldn't design an industrial flow process with gaps in the pipes. นะคะคุณคงจะไม่อยากที่จะให้มีช่องว่างในโปรเซสของคุณใช่ไหมคะถ้าคุณทำบริษัทหรือว่าทำอุตสาหกรรมใดๆ So in our technology education center, we not only talk about design thinking, we apply design thinking to how we design our programs to achieve it. นะคะเพราะฉะนั้นในสถาบันของเราเนี่ยไม่ได้มาสอนว่าคุณนั้นจะคิดหรือว่าใช้โปรแกรมนี้อย่างไรแต่ว่าเราสอนให้เขานำโปรแกรมนี้ไปใช้ได้จริงๆเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ So we think about how we design for impact, not activity. นะคะเพราะฉะนั้นเราจะคิดออกแบบถึงผลนะคะที่ตามมาไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรม If we're only going to interact with you once, how does that create legacy, ongoing change? นะคะแล้วเรานั้นก็ออกแบบเพื่อที่จะเรียกว่าในระยะยาวนั่นเองนะคะไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ And we're reasonably big, but we're not big enough to solve the problem. แล้วก็เรานั้นอาจจะเป็นองค์กรที่ใหญ่อยู่แล้วแต่ว่ายังใหญ่ไม่พอที่จะแก้ปัญหานี้ได้ So how do we think about getting to scale? นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดว่าเรานั้นจะขยายออกยังไงนะคะ And that doesn't necessarily mean we have to go and now get enough money to employ 1,000 people. ไม่ใช่ว่าเราต้องไปหาเงินทุนให้พอเพื่อที่จะจ้างคนเป็นพันๆคนเพื่อที่จะมาทำสิ่งนี้นะคะ So for us, one of the things we focus on is kind of where in the food chain we might work.
ราะฉะนั้นสำหรับเราทางสถาบันของเราเองเราก็จะเรียกว่าจดจ่ออยู่ที่ในห่วงโซ่อาหารนะคะที่มันเป็นกับห่วงโซ่นี้ว่าเราจะจดโฟกัสอยู่ที่จุดใด If we want to work directly with the students, we're going to need a lot of people and a lot of money for a long time. ถ้าหากเราจะโฟกัสอยู่ที่นักเรียนอย่างเดียวนะคะเราก็ต้องการคนงานเยอะมากแล้วก็รวมถึงเงินทุนแล้วก็เวลาเยอะมาก But if we work with teachers, we can get some impact to a large number of students with a smaller group of training professionals. แต่ถ้าเราจุดโฟกัสอยู่ที่ครูนะคะก็คือว่าเราก็จะได้มีครูเหล่านี้อาจจะมีอิทธิพลกับนักเรียนนะคะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดนะคะกับคุณครูได้ทั้งหมด And if we work with those institutions that train teachers and develop curriculum, then we can have an even bigger potential impact. นะคะแต่ถ้าหากเรานั้นเรียกว่าทำงานกับสถาบันนะคะที่เทรนคนที่มาสอนนะคะก็ผลกระทบมันก็จะเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะคะหรือว่าในวงกว้างกว่า But it takes time. แต่มันก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกัน Takes time for that to flow through. นะคะใช้เวลานานที่กว่าที่ขบวนการหรือว่าห่วงโซ่นั้นมันจะลงมาถึงข้างล่างได้นะคะ So we actually do some work at all levels. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็ทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนนั่นเองนะคะ So when we're talking to these people about what we think works, it's based on what we've done and the research that we've done on the impact. นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั้นทำงานร่วมกับครูผู้สอนนะคะแล้วก็บอกเขาว่าวิธีการไหนที่น่าจะได้ผลซึ่งมันก็มาจากการที่เรานั้นวิจัยนะคะที่ทำกับนักเรียนแล้วนั่นเองนะคะ I'm just going to jump through all of that because we're at 12 o'clock. Have people got enough energy and resilience left for 10 minutes? ทุกคนขอเวลาอีก10นาทีไหวไหมคะ The rest of you don't have enough energy to lift your hand. ยกมือขึ้นนะคะเท่าไหร่ Hands up everyone that's not here. Okay. All right. We'll come back later this afternoon if anyone's interested in case studies that prove what I'm saying. It's not just I reckon. There's a big growing literature of how this kind of tangible hands-on learning makes real significant difference. จริงๆแล้วมี study case มาด้วยนะคะแต่ว่าเนื่องจากเวลาไม่พอนะคะก็เลยต้องข้ามไปถ้าใครสนใจก็มาคุยกับท่านวิทยากรได้ทีหลังนะคะ That'll stay in the PowerPoint which you can access later. ซึ่งมันก็มีใน PowerPoint ที่ทุกท่านอาจจะได้รับไปนะคะWhen you say hands-on learning, but not elitist, I would be interested what kind of learning that you consider as elitist, and now non-elitist. What is it? How do you? Oh, it's there's lots of ways to exclude people from participation. And it's going, look, you know, until you can do calculus, you're not ready to come in here to go and do my data visualization program on that. Yeah. So by elitist at that, it might be excluding you because I'm using Lego Next robotics in a school, and I'm doing school training programs like that, and most schools can't afford that gear. So it's going, you're not getting in. Yeah. And so, as you'll see this afternoon, I use about as simple a set of materials as you can do, but the thinking which you'll be stretched to do is potentially at the top level on that. So again, it's not the mirror, it's how you use it. So it's to make sure there isn't social exclusion, and it's not as some people do when we come to a school, they're going, oh, we got the top kids to come in. They're going, I don't need to talk to the top kids. They're going to do fine. Bring me the rest of the ones which are disengaged. I'll work with them. It's that sort of thinking. STEMx Academy. สถาบันการศึกษา STEM. One of the ways we work in Australia is we partner with our Science Teacher Association. สิ่งที่เราทำในออสเตรเลียนั้นก็คือเราเป็นพาร์ทเนอร์นะคะของครูสอนวิทยาศาสตร์ They're responsible for profession or advocacy for the profession and for professional development of teachers.
นะคะก็คือเป็นการพัฒนานะคะการเรียนการสอนของคุณครูนั่นเอง It started as a national program that brought teachers from across Australia to our centre where we put them through an intensive program for 5 days นะคะก็คือโดยการที่เรานั้นก็นำคุณครูนะคะทั่วประเทศออสเตรเลียมาเข้าโปรแกรม5วันนะคะมีการอบรม5วันWe pay for them to fly in and their accommodation ก็เราก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับเขานะคะในการที่จะบินมาแล้วก็มาร่วมกันสัมมนา We can accommodate 70นะคะเราก็มี70คนที่เข้าร่วมประชุม We have over 700 applications ซึ่งมีคนสมัครมา700 So there's demand for it ซึ่งเพราะฉะนั้นนะคะก็มีความต้องการสูง The kind of golden ticket to get into the program เพราะฉะนั้นนะคะคนที่เข้ามาร่วมโปรแกรมได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ is we choose teachers that are in a position to share and influence other teachers ซึ่งคุณครูที่สามารถเข้าร่วมได้เนี่ยเราก็จะเลือกคัดมาโดยเป็นพิเศษนะคะก็คือคนที่สามารถที่จะมีอิทธิพลหรือว่านำสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยไปสอนคนอื่นได้ So if you're a lead teacher or you're part of a hub of teachers we look for people that can share it out นะคะเพราะฉะนั้นเรามองหาคนที่สามารถที่จะมารับการอบรมแล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันกับคนอื่นได้ During the week we give them lots of examples about how to do effective activities to go and stimulate those 21st century skills ก็เราจะในระหว่างอาทิตย์นั้นนะคะเราก็จะให้ตัวอย่างของกิจกรรมต่างๆนะคะที่เขาสามารถที่จะนำไปเพื่อที่จะพัฒนาทักษะด้านต่างๆได้ So we do a lot of stuff with paddle pop sticks and matchsticks and newspaper ก็จะเป็น paddle pop stick just ice cream sticks ไปอะไรนะไม้ไอติมใช่ไหมคะ craft sticks แล้วก็เป็นเรียกว่าไม้ที่ในงานทำฝีมืออะไรประมาณนั้นนะคะ But we also bring in early career scientists early career researchers แล้วก็เรามีนักวิทยาศาสตร์And we get them to work together for a day and we facilitate that interaction นะคะแล้วก็เราให้เขาทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ Here's one of the young researchers from an advanced optics research group within the Australian National University นะคะนี่ก็เป็นนักวิจัยนะคะ So we will bring the researchers in who need some training in communication ก็เราจะนำเหมือนคนที่เป็นคนวิจัยนะคะเข้ามา often and we will bring teachers in to work with them ที่แล้วเราก็จะนำครูนะคะมาทำงานร่วมกัน So the teachers are intelligent but non-specialist ก็คือคนที่เป็นครูก็จะมีความรู้นะคะแต่ว่าเขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนั่นเอง So this researcher will have 10-15 minutes to talk to this teacher about what's exciting, what's important ก็นักวิจัยนั้นก็จะมีเวลา10นาทีในการที่จะพูดคุยกับคนที่เป็นอาจารย์นะคะว่าสิ่งไหนที่สำคัญสิ่งไหนที่มันน่าตื่นเต้น about their research เกี่ยวกับการวิจัยของเขานะคะ The teacher will then present back to the group what she thinks he's doing แล้วคนที่เป็นครูก็จะกลับไปหากลุ่มของเขาแล้วก็พรีเซนต์นะคะว่าเขาคิดยังไง Does a couple of things that process ก็มีการทำกิจกรรมบางอย่างในกระบวนการนี้ด้วย Becomes very clear to the researcher what an intelligent but non-specialist member of the public thinks is important about what he just shared นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ทำให้นักวิจัยเนี่ยสามารถที่จะเห็นว่าคนที่เป็นครูซึ่งเขาก็มีความรู้ความฉลาดนะคะคิดยังไงนั่นเอง And they will often be surprised ซึ่งนักวิจัยหลายคนนั้นก็ประหลาดใจนะคะกับความคิดของคนที่เป็นคุณครูที่เขาได้รับฟัง The science teacher may never have had a conversation with a practicing scientist ก็คือคนที่เป็นครูสอนคณิตศาสตร์อาจจะไม่ได้เคยคุยกับคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลยก็เป็นไปได้ But we design the interaction so they know they need to pay attention because they're going to be presenting on his behalf แต่ว่ากิจกรรมของเรานั้นก็ออกแบบไว้เป็นอย่างดีนะคะว่าคนที่มาคุยเนี่ยก็ต้องตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปพรีเซนต์กับกลุ่มของเขา And that changes how you listen
นะคะวิธีการนี้ก็ทำช่วยให้เขาแบบตั้งใจฟังได้เป็นอย่างดี Then in the afternoon we work with both of those groups นะคะแล้วในตอนบ่ายเราก็จะทำงานร่วมกันกับทั้งสองกลุ่ม to develop an activity that the teacher can take into the classroom that is a real activity that has some link to the research ที่คุณครูนั้นสามารถที่จะนำมาในตอนบ่ายก็จะมีการออกแบบกิจกรรมนะคะที่คุณครูนั้นสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในโรงเรียนของเขาซึ่งมันก็ได้รับอิทธิพลมาจากการที่เขาคุยกับนักวิจัยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ